ริษัทตัวจัด20 ครับนี่ถามมาจอนกี่ปีครับเช้าไหมคะผมไปจ้าเดี๋ยวไปขาดกลางทางเลยด่าแม่ค้าเลยถึงเมื่อไรที่ไหนข้าวหมูค่ะนี่เนื้อสองเนื้อหนึ่งเอาแล้วคุณไม่เอา2ไหมน้ำ2อะไรดีจ้าค่ะโอเคได้เลยทั้งงานเนี่ยมีโต๊ะ2 โต๊ะยังไม่เต็มเดี๋ยวเช้าเรากินอะไรนะกินขนมปังที่บ้านเลยยังไงก็ได้นะเนี่ยวันนี้ก็จ่ายนี่เหรอถุงอะไร20เหรอ7 ถุงอะไรครับอะไรไหมครับ10 บาทอ๋อลายก็คงเป็นชาลมบาทขอบคุณค่ะบอกใครคนนั้นฉันเข้าใจก็เลยถามว่าไม่เอาไหนสวนอย่างเดียวไม่เอาไม่เอาก็มีวันนั้นซื้อไหมใช้ได้นะต้นหอมมากินนะ
คุยกับมันแล้วมันกดตีนมันบอกมันมีออเดอร์ดูใบสวยใบสวยเอาไปถามตัว ไม่ได้จะฟ้องหาหน้าว่าเมียก็ไม่ได้เป็นค่ะส่วนท้องค่ะ อันนี้ปัญหาพี่ก็หา พี่เอาเส้นเดียวใช่ไหมจ๊ะจ้าทานไหมหรือไม่ต้อง ก่อนได้นะคะ